ห่งสองโลกหลายปีผ่านไปหลังจากสุวรรณมาลาเลือกละทิ้งความเป็นอมตะเพื่ออยู่กับอลันกระท่อมไม้ริมป่าหลังเล็กยังคงอบอวลไปด้วยความสุขไม่นานทั้งสองก็มีบุตรชายคนหนึ่งพวกเขาตั้งชื่อว่าสินเด็กชายเติบโตขึ้นท่ามกลางทุ่งนาสายลมและเสียงนกร้องในตอนกลางวันอลันจะสอนลูกจับปลาปลูกข้าวตัดฟืนและใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาส่วนยามค่ำคืนสุวรรณมาลาจะเล่าเรื่องราวของป่าหิมพานต์ให้ลูกฟังเรื่องของภูเขาลอยฟ้าแม่น้ำแห่งแสงสัตว์วิเศษนานาชนิดและโดยเฉพาะเรื่องของป้ากินรีทั้ง6ของเขาสินชอบฟังเรื่องเหล่านี้มากทุกครั้งที่ได้ยินชื่อของพวกนางดวงตาของเด็กชายจะเปล่งประกายแล้วป้าทั้ง6เป็นอย่างไรบ้างขอรับเขามักถามซ้ำสุวรรณมาลาจะยิ้มก่อนเล่าเรื่องวีรกรรมของพี่สาวแต่ละคนคนหนึ่งเก่งการรักษาคนหนึ่งเชี่ยวชาญเวทสายลมอีกคนยิงธนูแม่นราวจับวางสินจดจำทุกเรื่องราวกับคนเหล่านั้นเป็นครอบครัวที่เขาเคยพบมาก่อนเมื่ออายุได้15 ปีเขาเริ่มเดินทางเข้าป่ากับอลันเรียนรู้เส้นทางของสัตว์ป่าเรียนรู้การเอาชีวิตรอดเรียนรู้การช่วยเหลือผู้อื่นอลันมักสอนเสมอว่าคนแข็งแกร่งไม่ใช่คนที่ชนะทุกคนแต่คือคนที่ใช้กำลังเพื่อปกป้องผู้อื่นส่วนสุวรรณมาลาก็มักสอนว่าหัวใจที่อ่อนโยนคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคำสอนทั้งสองฝังอยู่ในใจของศิลป์ทุกวันการเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเด็กชายตัวเล็กค่อยๆเติบโตเป็นชายหนุ่มร่างกายแข็งแรงดวงตาคมกล้าและมีรอยยิ้มอบอุ่นเหมือนบิดาวันหนึ่งขณะที่เขากำลังช่วยงานในนาอลันเริ่มมีอาการอ่อนแรงอายุที่มากขึ้นทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิมไม่นานหลังจากนั้นอลันก็จากโลกนี้ไปอย่างสงบใต้ต้นไม้ใหญ่ริมลำธารสถานที่ที่เขาเคยนั่งคุยกับสุวรรณมาลาเมื่อครั้งยังหนุ่มศิลป์เสียใจอย่างมากแต่เขายังมีสุวรรณมาลาอยู่เคียงข้างทว่าเพียงไม่กี่ปีต่อมาสุวรรณมาลาก็เริ่มอ่อนแรงเช่นกันก่อนจากไปนางเรียกศิลป์มาหาภายในห้องเล็กๆของกระท่อมสุวรรณมาลายื่นห่อผ้าผืนหนึ่งให้ลูกชายเมื่อเปิดออกศิลป์ก็พบขนนกสีทองขนนกเส้นเดิมขนนกที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นปีกของสุวรรณมาลามันยังคงเปล่งประกายงดงามแม้เวลาจะผ่านมาหลายกว่า10 ปีเก็บมันไว้สุวรรณมาลาพูดเบาๆวันหนึ่งมันจะนำทางเจ้าศิลป์น้ำตาคลอนำทางไปที่ใดหรือขอรับท่านแม่สุวรรณมาลายิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนมองออกไปยังป่าที่อยู่ไกลลิบไปหาครอบครัวของเราไปหาป้าทั้ง6ของเจ้านั่นคือคำพูดสุดท้ายของนางก่อนที่สุวรรณมาลาจะจากไปอย่างสงบการจากไปของสุวรรณมาลาและอลันทำให้ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านโศกเศร้าเพราะตลอดชีวิตทั้งสองช่วยเหลือผู้คนมากมายพวกเขาจึงร่วมกันสร้างศาลไม้เล็กๆริมลำธารสถานที่ที่ทั้งสองเคยนั่งเคียงกันภายในศาลมีรูปแกะสลักของชายชาวนาและหญิงสาวผู้มีปีกเพื่อระลึกถึงความรักของทั้งคู่ผู้คนต่างนำดอกไม้มาไหว้และเล่าเรื่องราวของทั้งสองสืบต่อกันไปจนกลายเป็นตำนานวันเวลาผ่านไปศิลป์มักมานั่งที่ศาลแห่งนั้นเสมอในคืนพระจันทร์เต็มดวงคืนหนึ่งเขานั่งอยู่เพียงลำพังถือขนนกสีทองไว้ในมือทันใดนั้นเองสายลมเย็นก็พัดผ่านขนนกสีทองเริ่มเปล่งแสงทีละน้อยทีละน้อยก่อนจะลอยขึ้นจากมือของเขา
สินลุกขึ้นยืนทันทีดวงตาเบิกกว้างขนนกสีทองลอยอยู่กลางอากาศแล้วค่อยๆหันปลายไปทางเหนือทิศที่ไม่มีใครกล้าเดินทางไปราวกับกำลังเรียกหาเขาหัวใจของสินเต้นแรงเขานึกถึงคำพูดสุดท้ายของมารดาวันหนึ่งมันจะนำทางเจ้าชายหนุ่มกำมือแน่นก่อนเงยหน้ามองท้องฟ้าข้าจะไปหาพวกท่านป้าทั้งหกไม่ว่าพวกท่านจะอยู่ไกลเพียงใดก็ตามรุ่งเช้าวันต่อมาสินสะพายย่ามคาดมีดเดินป่าของบิดาไว้ข้างเอวแล้วออกเดินทางจากหมู่บ้านโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเส้นทางข้างหน้าจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลการเดินทางของสินเริ่มขึ้นในเช้าวันที่หมอกปกคลุมทั่วผืนป่าเขาหันกลับไปมองหมู่บ้านเป็นครั้งสุดท้ายมองศาลเล็กริมลำธารที่ชาวบ้านสร้างให้บิดาและมารดาก่อนจะก้มศีรษะคารวะแล้วออกเดินทางสู่ดินแดนที่ไม่มีใครรู้จักหลายวันแรกเส้นทางยังคงเป็นป่าที่คุ้นเคยสินอาศัยทักษะที่อินสอนหาอาหารจากธรรมชาติก่อกองไฟและหาที่พักในยามค่ำคืนแต่ยิ่งเดินทางลึกเข้าไปป่าก็ยิ่งแปลกประหลาดต้นไม้ใหญ่สูงจนมองไม่เห็นยอดเสียงสัตว์ป่าที่ไม่เคยได้ยินดังอยู่รอบๆบางคืนเขาเห็นแสงประหลาดลอยอยู่บนพื้นดินราวกับดวงวิญญาณกำลังเฝ้ามองเขาอยู่เช้าวันหนึ่งขณะยังนั่งอยู่ข้างกองไฟขนนกสีทองของสุวรรณมาลาก็เริ่มเปล่งแสงขึ้นแสงนั้นสว่างกว่าทุกครั้งก่อนจะลอยขึ้นกลางอากาศแล้วเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือราวกับกำลังเร่งเร้าให้เขาเดินต่อสินรีบลุกขึ้นและในขณะที่กำลังจะก้าวตามไปเสียงคำรามก็ดังขึ้นจากเงาต้นไม้ดวงตาสีแดงหลายคู่ปรากฏขึ้นท่ามกลางพุ่มไม้หมาป่าขนาดใหญ่กว่าปกติหลายเท่าค่อยๆเดินออกมาล้อมเขาทีละตัวทีละ2 ตัวจนมีมากกว่า10 ตัวสินคว้าธนูทันทีหัวใจเต้นแรงแม้จะเคยล่าสัตว์กับบิดาแต่ไม่เคยเผชิญสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนหัวหน้าฝูงกำรามก่อนพุ่งเข้าหาเขาทันใดนั้นเองสายลมรุนแรงก็พัดผ่านหมาป่าทั้งฝูงหยุดชะงักแล้วรีบถอยกลับราวกับหวาดกลัวบางสิ่งสินหันไปมองและพบชายชราคนหนึ่งยืนอยู่บนก้อนหินชายผู้นั้นมีหนวดเคราสีขาวยาวสวมผ้าลายเสือถือไม้เท้าโบราณดวงตาเปล่งประกายราวกับมองเห็นทุกสิ่งหมาป่าทั้งฝูงก้มศีรษะให้เขาก่อนวิ่งหายเข้าไปในป่าสินรีบประนมมือท่านช่วยชีวิตข้าไว้ชายชรายิ้มไม่ใช่ข้าหรอกแต่เป็นเพราะเจ้ามีบางสิ่งที่พวกมันเกรงกลัวสายตาของเขามองไปยังขนนกสีทองสินชะงักเพราะไม่คิดว่าจะมีใครรู้จักมันท่านรู้จักสิ่งนี้หรือชายชราหัวเราะเบาๆแน่นอนและข้าก็รู้จักเจ้าด้วยคำตอบนั้นทำให้สินตกใจรู้จักข้าอย่างนั้นหรือเจ้าคือบุตรของสุวรรณมาลาและอลันหัวใจของสินเต้นแรงเพราะเขาไม่เคยพบชายผู้นี้มาก่อนชายชราพาเขาเดินขึ้นไปบนภูเขาจนถึงอาสมเล็กๆกลางหน้าผาสถานที่นั้นงดงามราวกับอยู่คนละโลกลำธารใสไหลผ่านสวนดอกไม้ป่านกสีทองบินอยู่ตามกิ่งไม้และมีสัตว์ป่านานาชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบท่านคือใครสินถามชายชรายิ้มก่อนตอบผู้คนเรียกข้าว่าฤาษีเมฆแก้วคืนนั้นฤาษีเมฆแก้วนั่งมองกองไฟก่อนเล่าเรื่องบางอย่างให้สินฟังเมื่อหลายกว่า10 ปีก่อนข้ารู้จักมารดาของเจ้าในวันที่นางยังเป็นกินนรีสาวและยังเคยพบอลันพ่อของเจ้าในวันที่ชายหนุ่มออกเดินท่องป่าสินฟังด้วยความประหลาดใจราวกับกำลังฟังเรื่องราวของพ่อแม่ในอีกมุมหนึ่งพวกเขาเป็นคนดีฤาษีกล่าวและเจ้าก็ได้รับหัวใจของทั้ง2 คนมา
ศิลป์ก้มหน้าคิดถึงพ่อแม่อย่างจับใจเช้าวันต่อมาฤาษีพาศิลป์ไปยังลานหินกว้างก่อนโยนไม้พลองให้รับไว้ศิลป์รับมาอย่างงุนงงเพื่ออะไรหรือขอรับป้าบไม้เท้าของฤาษีฟาดเข้าที่ไหล่เขาทันทีจนชายหนุ่มร้องลั่นโอ้ยฤาษีหัวเราะเสียงดัง เพื่อฝึกไงสภาพเช่นนี้เจ้าจะไปไหนไกลได้ศิลป์ก้มมองมีดเหน็บที่เอวข้าพร้อมจะสู้ฤาษีสายหน้าความกล้ากับความพร้อมไม่ใช่สิ่งเดียวกันคำพูดนั้นทำให้ศิลป์นิ่งไปนับจากวันนั้นการฝึกอันหนักหน่วงก็เริ่มต้นขึ้นศิลป์ต้องตื่นก่อนฟ้าสางวิ่งขึ้นเขาปีนหน้าผาฝึกสมาธิเรียนรู้การต่อสู้เรียนรู้การใช้พลังของจิตใจหลายครั้งเขาล้มหลายครั้งได้รับบาดเจ็บแต่ก็ไม่เคยยอมแพ้เพราะทุกครั้งที่เหนื่อยล้าเขาจะนึกถึงคำสัญญาที่ให้ไว้กับมารดาว่าจะตามหาป้าทั้ง6ให้พบเวลาผ่านไปหลายเดือนชายหนุ่มชาวบ้านธรรมดาค่อยๆเปลี่ยนไปร่างกายแข็งแกร่งขึ้นสายตาเฉียบคมขึ้นและจิตใจมั่นคงกว่าเดิมจนวันหนึ่งฤาษีเมฆแก้วพยักหน้าอย่างพอใจถึงเวลาแล้วศิลป์ชะงักเวลาอะไรหรือขอรับฤาษียิ้มก่อนชี้ไปยังขนนกสีทองซึ่งกำลังเปล่งสว่างกว่าที่เคยเวลาที่เจ้าจะเดินตามโชคชะตาของตนเองทันใดนั้นขนนกสีทองก็ลอยขึ้นอีกครั้งแล้วชี้ไปยังเทือกเขาสูงทั้งเหนือไกลสุดสายตาราวกับกำลังเรียกหาใครบางคนหรือบางสิ่งที่กำลังรอคอยเขาอยู่ฤาษีมองภาพนั้นเงียบๆก่อนกล่าวคำสุดท้ายจงจำไว้ความกล้าหาญเพียงอย่างเดียวไม่อาจพาเจ้าไปถึงปลายทางแต่หัวใจที่เมตตาจะเปิดประตูที่กำลังจะปิดลงได้ศิลป์ยังไม่เข้าใจความหมายของคำพูดนั้นมากนักจากนั้นฤาษีจึงหันหลังเดินเข้าไปในถ้ำเล็กๆหลังอาสมไม่นานก็กลับออกมาในมือของท่านถือห่อผ้าสีขาวเก่าแก่ศิลป์รับมาด้วยความสงสัยเมื่อคลี่ผ้าออกภายในปรากฏดาบโบราณเล่มหนึ่งฝักดาบทำจากไม้สีดำสลักลวดลายขนนกและเถาวัลย์สีทองตัวดาบแม้จะเก่าแก่แต่ยังคงคมกริบราวกับเพิ่งถูกตีขึ้นมาใหม่สิ่งที่แปลกที่สุดคือเมื่อขนนกสีทองของสุวรรณมาลาอยู่ใกล้ดาบลวดลายบนตัวดาบกลับเปล่งแสงขึ้นมาอย่างช้าๆศิลป์เบิกตากว้างดาบเล่มนี้ฤาษีลูบเคราขาวของตนก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมมันชื่อว่าวายุหงส์ดาบแห่งปีกทองศิลป์มองดาบอย่างตื่นตะลึงฤาษีกล่าวต่อหลายร้อยปีก่อนมันถูกสร้างขึ้นโดยช่างตีเหล็กแห่งหิมพานต์เพื่อใช้ต่อกรกับอสูรที่ถือกำเนิดจากความมืดชายหนุ่มลองจับด้ามดาบทันใดนั้นความอบอุ่นประหลาดก็ไหลผ่านร่างราวกับดาบกำลังตอบรับเจ้าของใหม่ฤาษียิ้มบางๆดูเหมือนมันจะยอมรับเจ้าแล้วนะเพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่มีผู้ใดชักมันออกจากฝักได้ศิลป์ลองจับด้ามดาบอีกครั้งแล้วค่อยๆดึงออกเสียงโลหะกังวานใสดังขึ้นตัวดาบเปล่งประกายสีทองอ่อนๆจนแม้แต่นกบนต้นไม้ยังพากันบินขึ้นฟ้าฤาษีพยักหน้าอย่างพอใจข้ารู้แล้วว่าทำไมดาบเล่มนี้จึงไม่ยอมชักออกมาเพราะมันกำลังรอเจ้าของอยู่ก่อนจากกันฤาษีเมฆแก้ววางมือบนไหล่ของศิลป์จำไว้นะดาบเล่มนี้ไม่ได้แข็งแกร่งเพราะความคมแต่แข็งแกร่งเพราะหัวใจของผู้ถือหากวันใดเจ้าปล่อยให้ความโกรธครอบงำมันจะเป็นเพียงเศษเหล็กธรรมดาแต่หากเจ้าต่อสู้เพื่อปกป้องผู้อื่นแสงของมันจะไม่มีวันดับศิลป์คุกเข่าลงก้มศีรษะคำนับอาจารย์ข้าจะจดจำคำสอนนี้ไปตลอดชีวิตฤาษีหัวเราะเบาๆเอาละ
เตรียมตัวไปได้แล้วมีคนกำลังรอเจ้าอยู่สินชะงักใครหรือสีเพียงยิ้มอย่างมีเล่ห์เสน่ห์แต่ไม่ตอบอะไรเช้าวันรุ่งขึ้นสินสะพายย่ามคาดดาบวายุหงส์ไว้ข้างกายและเก็บขนนกสีทองของมารดาไว้แนบอกก่อนออกเดินทางจากอาสมโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเบื้องหน้าของเขากำลังมีใครบางคนรอการช่วยเหลือจากเขาอยู่ผู้ซึ่งโชคชะตาได้กำหนดไว้แล้วหลังจากลาฤาษีเมฆแก้วสินก็ออกเดินทางต่อเพียงลำพังดาบวายุหงส์ห้อยอยู่ข้างเอวส่วนขนนกสีทองของมารดาถูกเก็บไว้ในถุงผ้าแนบอกหลายวันผ่านไปเขาเดินข้ามภูเขาลัดเลาะลำธารและผ่านป่าลึกมากมายยิ่งเดินทางขึ้นเหนือธรรมชาติก็ยิ่งแปลกประหลาดบางคืนดวงดาวส่องสว่างจนเหมือนกลางวันบางครั้งเขาพบสัตว์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งกวางเขาสีเงินกระต่ายขนเรืองแสงและนกที่มีขนเป็นประกายราวอัญมณีสินรู้สึกว่าตนกำลังเข้าใกล้ดินแดนของป่าหิมพานต์มากขึ้นทุกทีมาบ่ายวันหนึ่งขณะที่เขากำลังเดินผ่านหุบเขาแคบเสียงร้องดังขึ้นจากในป่าเป็นเสียงของหญิงสาวช่วยด้วยช่วยข้าด้วยสินหยุดทันทีแล้วรีบวิ่งไปตามเสียงไม่นานก็พบลานกว้างแห่งหนึ่งและภาพตรงหน้าทำให้เขาตกตะลึงในพราน5-6 คนกำลังไล่ล่าหญิงสาวผู้หนึ่งนางสวมชุดสีขาวเงินมีใบหน้างดงามราวกับแสงจันทร์แต่สิ่งที่แปลกที่สุดคือด้านหลังของนางมีปีกสีเงินคู่หนึ่งแม้มันจะดูอ่อนแรงและซีดจางแต่ก็ยังเห็นได้ชัดว่านางไม่ใช่มนุษย์กินนรีสินอุทานเบาๆนายพรานคนหนึ่งหัวเราะรีบจับมันขายได้เป็นทองทั้งหีบแน่อีกคนตวาดอย่าให้มันหนีไปได้หญิงสาวพยายามกางปีกแต่บินขึ้นได้เพียงเล็กน้อยก็ร่วงลงมาอีกครั้งราวกับพลังของนางกำลังหมดลงในจังหวะนั้นเองนายพรานคนหนึ่งง้างธนูลูกศรพุ่งตรงไปยังนางแต่ก่อนที่ลูกศรจะถึงตัวดาบวายุหงส์ถูกชักออกจากฝักแสงสีทองวาบขึ้นลูกศรถูกฟันขาดกลางอากาศทุกคนหันมามองทันทีสินก้าวออกมาจากพุ่มไม้พร้อมดาบในมือแล้วเอ่ยขึ้นพอได้แล้วหัวหน้านายพรานหัวเราะแค่คนเดียวจะมาขวางพวกข้าหรือสินไม่ตอบแต่ก้าวมายืนขวางหน้ากินนรีสาวนางไม่ใช่สัตว์และไม่ใช่สิ่งของพวกเจ้าจะจับนางไปไม่ได้คำพูดนั้นทำให้หัวหน้านายพรานโกรธจัดการมันทันใดนั้นนายพรานก็พุ่งเข้าหาแต่หลายเดือนแห่งการฝึกฝนกับฤาษีเมฆแก้วทำให้สินไม่ใช่เด็กหนุ่มธรรมดาอีกต่อไปเขาหลบการโจมตีอย่างคล่องแคล่วใช้ดาบเพียงด้านแบนฟาดใส่คู่ต่อสู้ทีละคนไม่นานนายพรานทั้งหมดก็ล้มระเนระนาดไม่มีใครบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ไม่มีใครลุกขึ้นสู้ต่อได้หัวหน้ากลุ่มรีบพาพวกพ้องหนีหายเข้าป่าไปหลังจากนายพรานทั้ง5พากันหลบหนีเข้าไปในป่าความเงียบก็กลับคืนมาสินค่อยๆเก็บดาบวายุหงส์เข้าฝักก่อนเดินเข้าไปหาหญิงสาวอย่างระมัดระวังเจ้าบาดเจ็บหรือไม่เขาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่ทันทีที่สินก้าวเข้าไปใกล้หญิงสาวกลับรีบถอยหลังแม้ร่างกายจะอ่อนแรงจนแทบยืนไม่ไหวแต่นางยังยกกิ่งไม้แหลมขึ้นมาป้องกันตัวดวงตาสีเงินเต็มไปด้วยความหวาดระแวงอย่าเข้ามานางกล่าวเสียงสั่นพวกมนุษย์ล้วนเหมือนกันตอนแรกทำเป็นช่วยสุดท้ายก็ต้องการจับข้าไปขายสินหยุดทันทีเขาไม่พยายามอธิบายไม่ก้าวเข้าไปอีกเพียงถอยหลัง1 ก้าวแล้ววางดาบลงบนพื้นเพื่อแสดงว่าไม่มีเจตนาร้ายข้าไม่ได้คิดทำร้ายเจ้าหญิงสาวยังไม่เชื่อนางมองชายหนุ่มตรงหน้าอย่างระแวงจนกระทั่งสายลมอ่อนๆพัดผ่านป่าชายเสื้อของศิลป์ปลิวไหวถุงผ้าเล็กๆที่ผูกไว้ข้างเอวหลุดเปิดออกบางสิ่งร่วงลงบนพื้นหญ้าเป็นขนนกสีทองมันเปล่งประกายอ่อนๆท่ามกลางแสงแดด
ทันทีที่หญิงสาวเห็นดวงตาของนางก็เบิกกว้างมือที่กำกิ่งไม้สั่นเทาขนนั่นนางค่อยๆก้าวเข้ามาอย่างไม่อยากเชื่อสายตาก่อนคุกเข่าลงหยิบขนนกสีทองขึ้นอย่างทนุถนอมน้ำตาค่อยๆคลอนี่คือขนปีกขององค์หญิงสุวรรณมาราสินตกใจเจ้ารู้จักแม่ของข้าหรือหญิงสาวเงยหน้าขึ้นทันทีแม่ของเจ้าสินพยักหน้าเบาๆมารดาของข้าชื่อสุวรรณมาราบิดาของข้าชื่ออลันเพียงได้ยินสองชื่อนั้นหญิงสาวก็ถึงกับปล่อยกิ่งไม้หล่นลงพื้นความหวาดระแวงที่มีอยู่ก่อนหน้านั้นค่อยๆจางหายไปแทนที่ด้วยความประหลาดใจและความโล่งใจนางยกขนนกสีทองขึ้นแนบอกก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาข้าเคยพบองค์หญิงสุวรรณมาราตอนที่ข้ายังเป็นเด็กแม้เวลาจะผ่านมาหลายกว่า10 กว่าปีแต่ข้าไม่มีวันลืมขนนกสีทองเส้นนี้สินยิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนรับขนนกกลับมาแม่บอกให้ข้าเก็บมันไว้และบอกว่าสักวันมันจะนำทางข้าหญิงสาวมองใบหน้าของสินอีกครั้งคราวนี้นางไม่ได้เห็นเขาเป็นมนุษย์แปลกหน้าแต่กลับเห็นรอยยิ้มที่คล้ายสุวรรณมาราอย่างน่าประหลาดใจนางค่อยๆโค้งศีรษะข้าขอโทษข้าเข้าใจเจ้าผิดสินยิ้มไม่เป็นไรหากเป็นข้าก็คงไม่ไว้ใจมนุษย์ง่ายๆเหมือนกันคำพูดนั้นทำให้หญิงสาวหัวเราะเบาๆเป็นเสียงหัวเราะครั้งแรกหลังจากต้องหลบหนีเพียงลำพังมานานหลายปีต่อมาสินจึงเอ่ยขึ้นข้าชื่อสินแล้วเจ้าล่ะหญิงสาวนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบเบาๆข้าชื่อจันทราหลังจากพักอยู่ริมลำธารจันทราจึงเล่าเรื่องราวของตนว่านางเป็นกินนรีจากป่าหิมพานต์เมื่อหลาย10 กว่าปีก่อนประตูระหว่างโลกมนุษย์และป่าหิมพานต์เปิดขึ้นนางจึงออกมาท่องโลกมนุษย์เช่นเดียวกับกินนรีหลายตนแต่แล้วเกิดเหตุไม่คาดฝันนางหลงทางอยู่ในเทือกเขาห่างไกลและเมื่อกลับไปถึงจุดนัดหมายประตูได้ปิดลงแล้วข้ากลับบ้านไม่ได้นางกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้ายิ่งเวลาผ่านไปพลังของข้าก็ยิ่งหายไปสินมองปีกสีเงินขนนกหลายส่วนเริ่มซีดขาวเหมือนกำลังค่อยๆสูญเสียแสงสว่างหัวใจของเขารู้สึกเจ็บปวดคืนนั้นทั้งสองพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ระหว่างกองไฟเล็กๆสินกำลังย่างปลาส่วนจันทรานั่งมองอย่างสนใจเจ้าทำอะไรอยู่สินหัวเราะย่างปลาเจ้าไม่เคยเห็นหรอจันทราสายหน้าที่หิมพานต์ไม่มีใครทำแบบนี้สินจึงแบ่งปลาให้นางตอนแรกจันทราลังเลแต่เมื่อได้ชิมดวงตากลับเบิกกว้างอร่อยจังสินหัวเราะเสียงดังเป็นครั้งแรกที่เห็นนางยิ้มสินถามขึ้นแล้วเจ้าจะทำอย่างไรต่อไปจันทราก้มหน้าข้าไม่รู้บางทีข้าอาจจะต้องติดอยู่ในโลกมนุษย์จนตายน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวังสินมองนางอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นถ้าเช่นนั้นจันทราเงยหน้าขึ้นเดินทางไปกับข้าสินางมองเขาอย่างไม่เข้าใจสินยิ้มข้ากำลังเดินทางไปตามหาป้ากินนรีทั้ง6และตามหาทางเข้าสู่ป่าหิมพานต์หากเราพบทางเข้าเจ้าก็อาจกลับบ้านได้เช่นกันหัวใจของจันทราสั่นไหวตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่มีใครเคยยื่นมือมาช่วยเหลือนางเลยแต่ชายหนุ่มคนนี้กลับชวนคนแปลกหน้าออกเดินทางด้วยกันเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาจันทราหัวเราะเบาๆเจ้าคล้ายมารดาของเจ้าจริงๆและเจ้าก็คล้ายบิดาของข้าทั้งสองสบตากันก่อนหัวเราะออกมาพร้อมกันในที่สุดหลังจากความโดดเดี่ยวอันยาวนานจันทราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปวันต่อมาการเดินทางจึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มี2 คนร่วมทาง
ระหว่างการเดินทางศิลป์สอนจันทราหาเห็ดหาอาหารป่าจับปลาและก่อไฟส่วนจันทราก็เล่าเรื่องของป่าหิมพานต์เรื่องสัตว์วิเศษเรื่องเมืองแห่งเมฆและเรื่องกินนรีทั้งหลายยิ่งใช้เวลาร่วมกันความผูกพันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวคืนหนึ่งทั้งสองนั่งมองพระจันทร์เต็มดวงริมสายน้ำกลางป่าแสงจันทร์สะท้อนบนผืนน้ำอย่างงดงามจันทรามองเงาของตนในน้ำก่อนเอ่ยเบาๆบางครั้งข้ากลัวศิลป์หันมามองกลัวอะไรจันทราก้มหน้าลงกลัวว่าสักวันพลังของข้าจะหายไปหมดแล้วข้าจะไม่เห็นบ้านอีกน้ำเสียงของนางเต็มไปด้วยความเศร้าศิลป์นิ่งเงียบก่อนหยิบขนนกสีทองออกมาแสงอ่อนๆเปล่งประกายขึ้นข้าก็กำลังตามหาครอบครัวของข้าป้าทั้ง6ของข้าอยู่ที่หิมพานต์เขาหันมายิ้มจากนี้เราจะไปหาบ้านของกันและกันจันทราชะงักหัวใจเต้นแรงอย่างประหลาดก่อนจะยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยนเป็นรอยยิ้มที่งดงามกว่าพระจันทร์บนท้องฟ้าแต่ทั้งสองไม่รู้เลยว่าลึกเข้าไปทางเหนือมีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่เช้าวันหนึ่งขนนกสีทองของสุวรรณมาลาลอยขึ้นจากถุงผ้าอีกครั้งคราวนี้มันไม่ได้ชี้ไปทางเหนือเพียงอย่างเดียวแต่กลับเคลื่อนตัวเป็นวงกลมราวกับกำลังลังเลก่อนจะลอยเข้าสู่หุบเขาแห่งหนึ่งมันไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนศิลป์กล่าวจันทราขมวดคิ้วสถานที่แห่งนี้ข้ารู้สึกถึงพลังที่ผิดปกติทั้งสองจึงเดินตามขนนกเข้าไปไม่นานป่าทึบก็เปิดออกเบื้องหน้าปรากฏเมืองโบราณขนาดใหญ่กำแพงหินสูงตระหง่านพระราชวังสีขาวสะพานหินทอดข้ามลำธารแต่ทุกอย่างกลับเงียบงันไร้ผู้คนเถาวัลย์ปกคลุมอาคารทุกหลังต้นไม้ใหญ่ช้อนชัยทะลุกำแพงราวกับเมืองนี้ถูกทอดทิ้งมาหลายร้อยปีจันทราหยุดเดินสีหน้าของนางเปลี่ยนไปทันทีเมืองสุวรรณปักษาศิลป์หันมามองเจ้ารู้จักหรอจันทราพยักหน้าเมื่อครั้งข้ายังเด็กอาจารย์เคยเล่าให้ฟังที่นี่เคยเป็นนครของเหล่าสัตว์วิเศษทั้งกินนรีครุฑคนทันและกินนอนแต่วันนี้ทำไมทุกคนหายไปทั้งสองเดินเข้าไปในเมืองอย่างระมัดระวังบ้านเรือนยังคงมีเครื่องใช้วางอยู่ราวกับผู้คนเพิ่งจากไม่นานแต่ไม่มีแม้แต่เสียงนกไม่มีแม้แต่แมลงความเงียบชวนอึดอัดทันใดนั้นจันทราก็หยุดเดินนางยกมือกุมหน้าอกสีหน้าซีดลงศิลป์ข้ารู้สึกยังไม่ทันพูดจบปีกสีเงินของนางก็เริ่มเรืองแสงแต่ไม่ใช่แสงแห่งพลังหากเป็นแสงที่กำลังถูกบางสิ่งดูดกลืนจันทราสุดลงกับพื้นหายใจถี่พลังของข้ากำลังถูกดูดไปศิลป์รีบประคองนางเกิดอะไรขึ้นจันทรามองไปรอบเมืองด้วยแววตาหวาดหวั่นก่อนกระซิบพวกมันอยู่ไม่ไกลจากนี่ทันใดนั้นเงาดำสายหนึ่งเลื้อยออกมาจากเงาของเสาหินจาก1 สายกลายเป็น10 สายจาก10กลายเป็นนับร้อยเงาเหล่านั้นค่อยๆรวมตัวกันกลายเป็นร่างคล้ายมนุษย์แต่ไม่มีใบหน้ามีแต่ดวงตาสีแดงลุกโชนและแขนที่ยาวผิดปกติพวกมันไม่เดินแต่เลื้อยไปกับเงาเสียงแหบแห้งดังกันพร้อมกันพลังของกินนรีส่งมาจันทราตัวสั่นอสูรเงาพวกมันดูดกลืนพลังชีวิตยิ่งกินนรีอ่อนแอพวกมันยิ่งแข็งแกร่งอสูรเงานับ10พุ่งเข้าหาจันทราศิลป์ชักดาบวายุหงส์ทันทีแต่เมื่อฟันใส่ดาบกลับทะลุผ่านร่างของมันราวกับฟันอากาศอสูรหัวเราะเสียงแหลมก่อนพุ่งเข้ามาอีกครั้งศิลป์เริ่มถอยเขาไม่เคยเจอศัตรูเช่นนี้มาก่อนทันใดนั้นขนนกสีทองของสุวรรณมาลาก็ลอยออกมาจากถุงผ้าแสงสีทองส่องประกายไปทั่วลานเมืองอสูรเงาทั้งหมดร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนถอยหนีแต่เพียงชั่วครู่ไม่นานพวกมันก็รวมตัวกันใหม่ครั้งนี้จำนวนมากขึ้นกว่าเดิมศิลป์นึกถึงคำสอนของฤาษีเมฆแก้วดาบเล่มนี้ไม่ได้แข็งแกร่งเพราะความคมแต่แข็งแกร่งเพราะหัวใจของผู้ถือเขาหลับตา
สูดลมหายใจลึกไม่ได้คิดถึงชัยชนะไม่ได้คิดถึงการฆ่าศัตรูเขาคิดเพียงอย่างเดียวต้องปกป้องจันทราในวินาทีนั้นดาบวายุหงส์เปล่งแสงสีทองสว่างไสวลวดลายขนนกบนคมดาบเรืองรองเมื่อศิลป์ฟันออกไปอีกครั้งคราวนี้คมดาบสัมผัสอสูรเงาได้อสูรตัวแรกแตกสลายเป็นละอองแสงตัวที่สองตัวที่สามจนพวกมันเริ่มหวาดกลัวแต่แล้วพื้นดินทั้งเมืองก็สั่นสะเทือนเงาดำทั้งหมดไหลมารวมกันก่อร่างเป็นอสูรขนาดมหึมาสูงเท่าหอคอยดวงตาแดงดุจธารเพลิงเสียงของมันดังก้องไปทั่วเมืองผู้ใดบังอาจทำลายบริวารของข้ามันเหวี่ยงแขนยักษ์เข้าใส่ศิลป์ผลักจันทราออกไปก่อนยกดาบรับการโจมตีแรงมหาศาลทำให้เขาถอยหลังหลายก้าวเลือดไหลออกจากมุมปากจันทราเห็นดังนั้นแม้พลังจะเหลือน้อยแต่นางก็ฝืนลุกขึ้นกางปีกสีเงินที่อ่อนแรงใช้เวทแห่งสายลมสร้างกระแสลมมหาศาลเปิดโอกาสให้ศิลป์พุ่งเข้าหาอสูรศิลป์กระโดดจากกำแพงหินใช้แรงส่งทั้งหมดแทงดาบวายุหงส์ลงกลางอกของอสูรทันทีที่ปลายดาบปักลงแสงสีทองก็ระเบิดออกมาทั่วทั้งเมืองสว่างราวกับพระอาทิตย์ขึ้นอสูรเงาส่งเสียงคำรามก่อนแตกสลายเป็นฝุ่นสีดำปลิวหายไปกับสายลมทันทีที่อสูรหายไปเมืองทั้งเมืองก็เริ่มเปลี่ยนแปลงต้นไม้แห้งเหี่ยวเริ่มผลิใบน้ำพุที่เหือดแห้งกลับไหลอีกครั้งเสียงนกร้องดังขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายร้อยปีกลางลานเมืองดวงแสงนับร้อยลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นดวงวิญญาณของผู้คนและสัตว์วิเศษที่ถูกอสูรเงาพันธนาการไว้พวกเขาโค้งคำนับให้ศิลป์และจันทราก่อนจะสลายหายไปอย่างสงบจันทรามองภาพนั้นด้วยน้ำตาในที่สุดพวกเขาก็เป็นอิสระคืนนั้นทั้งสองพักอยู่บนระเบียงพระราชวังเก่าลมเย็นพัดผ่านเมืองที่กลับมามีชีวิตอีกครั้งศิลป์เผามันส่วนจันทรานั่งมองเขาเงียบๆก่อนจะเอ่ยขึ้นวันนี้เจ้ากล้าปกป้องข้าศิลป์หัวเราะเบาๆก็เจ้าเป็นสหายร่วมทางของข้านี่จันทรายิ้มแต่ในใจของนางความรู้สึกนั้นได้เปลี่ยนไปแล้วมันไม่ใช่เพียงความซาบซึ้งหากเป็นความอบอุ่นที่ค่อยๆผลิบานในหัวใจขณะเดียวกันศิลป์เองก็เริ่มรู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้จะไม่มีความหมายเลยหากไม่มีจันทราเดินเคียงข้างแสงจันทร์สาดลงบนทั้งสองพร้อมกับขนนกสีทองของสุวรรณมาลาที่ลอยขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันชี้ตรงไปยังภูเขาสูงที่ซ่อนอยู่เหนือทะเลหมอกที่ซึ่งผู้เฝ้าสองโลกกำลังรอพวกเขาอยู่รุ่งเช้าหลังจากเมืองสุวรรณปักษาได้รับการปลดปล่อยแสงอาทิตย์ส่องกระทบกำแพงหินสีขาวที่เคยมืดมนเสียงนกร้องกลับมาดังกังวานอีกครั้งทั้งสองเดินทางต่ออีกหลายวันยิ่งเข้าใกล้ป่าหิมพานต์ภูเขาก็ยิ่งสูงชันหน้าผาตั้งตระหง่านเหนือทะเลหมอกระหว่างทางทั้งสองช่วยลูกกวางที่ตกลงไปในเหวช่วยนกหงส์ที่ติดเถาวัลย์ปีศาจและช่วยต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จากไฟป่าที่เกิดขึ้นเพราะฟ้าผ่าจันทราถามด้วยความสงสัยทั้งที่เรากำลังรีบเหตุใดเจ้าจึงหยุดช่วยทุกครั้งศิลป์ยิ้มพ่อเคยบอกว่าถ้าเราเดินผ่านคนที่กำลังเดือดร้อนแล้วไม่ยื่นมือช่วยต่อให้เดินไปถึงปลายทางแต่เราก็อาจหลงทางในหัวใจของตัวเองจันทรามองเขาเงียบๆคำพูดนั้นทำให้นางยิ้มออกมาเพราะมันไม่ต่างจากคำสอนของสุวรรณมาลาเลย3 วันต่อมาขนนกสีทองหยุดลอยเบื้องหน้าทั้งสองคือหน้าผาขนาดมหึมามีประตูหินโบราณสูงเสียดเมฆบนบานประตูสลักภาพมนุษย์กินนรีครุฑนาค
และสัตว์หิมพานต์นับร้อยแต่ประตูนั้นปิดสนิทไม่มีทางเปิดได้จันทราเดินเข้าไปแตะเบาๆนี่คือประตูแห่งสองโลกเมื่อผ่านประตูนี้ไปเราจะเข้าสู่ป่าหิมพานต์ชั้นในทันใดนั้นเองเสียงทุ้มลึกก็ดังขึ้นไม่มีผู้ใดจะผ่านประตูแห่งนี้ได้หมอกสีขาวค่อยๆรวมตัวกันกลายเป็นชายชราร่างสูงสวมชุดสีขาวปักลายเมฆผมสีเงินมือถือไม้เท้าที่ปลายเป็นผลึกใสดวงตาของเขาสงบนิ่งแต่ทรงพลังอย่างน่าเกรงขามจันทรารีบคุกเข่าลงท่านผู้เฝ้าสองโลกสินจึงก้มศีรษะตามชายชรามองทั้งสองอยู่ครู่หนึ่งก่อนสายตาจะหยุดที่ขนนกสีทองและดาบวายุหงส์บุตรของสุวรรณมาลาในที่สุดเจ้าก็มาถึงสินถึงกับชะงักท่านรู้จักมารดาของข้าหรือชายชรายิ้มข้ารู้จักทุกตนที่เคยเดินผ่านเส้นทางแห่งสองโลกจันทราก้มศีรษะทันทีเพราะนางจำตำนานของบุรุษผู้หนีได้ข้าคือผู้เฝ้าดูเส้นทางระหว่างโลกมนุษย์กับป่าหิมพานต์มาหลายพันปีแล้วจากนั้นเขาจึงมองไปยังสินเจ้ามาที่นี่เพื่อพบป้าทั้งหกและพานางกลับบ้านแต่โชคชะตาของพวกเจ้ากำลังเปลี่ยนไปทั้งสองมองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจผู้เฝ้าสองโลกไม่ได้เปิดประตูทันทีเขากลับหันหลังก่อนกล่าวเพียงสั้นๆหากคิดจะเข้าสู่ป่าหิมพานต์ก็จงพิสูจน์หัวใจของตนเองทันทีที่สิ้นเสียงโลกทั้งใบก็เปลี่ยนไปสินพบว่าตนยืนอยู่ในทุ่งนาบ้านเกิดอลันและสุวรรณมาลายืนยิ้มอยู่เบื้องหน้าทั้งสองยังมีชีวิตยังเรียกเขากลับบ้านลูกไม่ต้องเดินทางแล้วอยู่กับพ่อแม่เถอะหัวใจของสินสั่นไหวเขาเกือบก้าวเข้าไปหาแต่แล้วเขาก็นึกถึงคำสอนของฤาษีเมฆแก้วภาพลวงตาที่อันตรายที่สุดคือภาพที่ใจเราอยากให้เป็นจริงที่สุดสินหลับตาก่อนค่อยๆสายหน้าไม่ข้าคิดถึงพ่อกับแม่มากแต่พวกท่านได้จากไปแล้วทันใดนั้นภาพทุกอย่างก็แตกสลายส่วนจันทรานางกลับเห็นประตูแห่งป่าหิมพานต์เปิดกว้างพี่น้องกินรีทุกคนยืนรออยู่รีบมาเถอะปล่อยมนุษย์คนนั้นไว้เจ้าเป็นกินรีเขาเป็นเพียงมนุษย์จันทราน้ำตาอาบแก้มนี่คือสิ่งที่นางเฝ้าฝันมาตลอดชีวิตบ้านครอบครัวแต่เมื่อนางหันกลับไปกลับเห็นสินยืนอยู่เพียงลำพังกำลังตามหานางอย่างร้อนใจจันทรายิ้มทั้งน้ำตาก่อนหันหลังให้ประตูข้าอยากกลับบ้านแต่ข้าจะไม่ทอดทิ้งคนที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อข้าภาพลวงตาพลันสลายเมื่อทั้งสองลืมตาขึ้นผู้เฝ้าสองโลกกำลังยิ้มเป็นรอยยิ้มแรกตั้งแต่พบกันหลายร้อยปีที่ผ่านมามีผู้กล้ามากมายมาถึงที่นี่แต่ทุกคนพ่ายแพ้แก่หัวใจของตนเองพวกเจ้าทั้งสองคนผ่านการทดสอบแล้วทันใดนั้นประตูหินยักษ์ก็สั่นสะเทือนเสียงหินโบราณเสียดสีกันดังก้องไปทั่วหุบเขาบานประตูค่อยๆเปิดออกเบื้องหน้าคือดินแดนอันงดงามเหนือคำบรรยายสถานที่ที่ไม่มีมนุษย์คนใดเคยเห็นภูเขาที่ลอยอยู่กลางอากาศแม่น้ำสีเงินที่ไหลผ่านหมู่เมฆป่าไม้เรืองแสงและฝูงสัตว์หิมพานต์ที่บินอยู่ทั่วท้องฟ้าจันทราน้ำตาคลอบ้านของข้าผู้เฝ้าสองโลกหันมาหาสินก่อนหยิบวัตถุชิ้นหนึ่งออกมาจากชายเสื้อเป็นกำไลทองคำโบราณสลักลายเดียวกับขนนกสีทองนี่คือกำไลแห่งผู้พิทักษ์ครั้งหนึ่งสุวรรณมาลาเคยมอบมันไว้กับข้านางบอกว่าหากวันหนึ่งลูกชายของนางมาถึงที่นี่จงมอบสิ่งนี้ให้เขาสินรับกำไลไว้ด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยราวกับได้สัมผัสมือของมารดาอีกครั้งผู้เฝ้าสองโลกยิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนกล่าวว่าจงเข้าไปเถิดมีกินนรี6 ตนเฝ้ารอการกลับมาของสายเลือดคนสุดท้ายของครอบครัว
สินหันมองจันทรา ทั้งสองยิ้มให้กันก่อนก้าวผ่านประตูแห่งสองโลกไปพร้อมกัน โดยที่พวกเขาไม่รู้ว่าการพบกับป้ากินนรีทั้งหกจะเปลี่ยนชะตาของทุกคนไปตลอดกาลเมื่อสินและจันทราก้าวผ่านประตูแห่งสองโลกสายลมอ่อนโยนก็พัดผ่านร่างของทั้งสองกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าที่ไม่เคยพบในโลกมนุษย์ลอยมาแตะปลายจมูกเบื้องหน้าคือป่าหิมพานต์อันแท้จริงพื้นป่าเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ที่เรืองแสงราวกับมีดวงดาวซ่อนอยู่ในลำต้นลำธารสีใสไหลผ่านทุ่งดอกไม้เจ็ดสีเหล่าสัตว์หิมพานต์เดินเคียงกันอย่างสงบกวางแก้วนกหัสดีกระต่ายจันทร์และครุฑหนุ่มต่างหยุดมองผู้มาเยือนด้วยความสงสัยจันทรายิ้มทั้งน้ำตาข้ากลับบ้านแล้วขนนกสีทองของสุวรรณมาลาค่อยๆลอยขึ้นอีกครั้งนี้มันบินเร็วกว่าเดิมราวกับกำลังดีใจทั้งสองรีบเดินตามมันไปจนมาถึงริมสายน้ำกว้างใหญ่มีต้นไม้สีทองมหึมากิ่งก้านแผ่ปกคลุมราวกับจะโอบอุ้มผืนป่าทั้งผืนใต้ต้นไม้นั้นมีหญิงสาว6 คนนั่งอยู่แม้เวลาจะผ่านไปหลาย10 กว่าปีแต่ทุกนางยังคงงดงามดุจเดิมเมื่อขนนกสีทองลอยเข้าไปหาหญิงสาวทั้ง6พร้อมใจกันลุกขึ้นหนึ่งในนั้นถึงกับยกมือปิดปากน้ำตาขึ้นทันทีนั่นคือขนนกของน้องสุวรรณมาลาทุกสายตาหันมาที่สินชายหนุ่มค่อยๆเดินเข้าไปหัวใจเต้นแรงก่อนคุกเข่าลงประนมมือแล้วกล่าวด้วยเสียงสั่นข้าชื่อสินเป็นบุตรของสุวรรณมาลาป้าผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นเจ้าคือบุตรของสุวรรณมาลาคำพูดยังไม่ทันจบกินนรีทั้ง6ก็รีบวิ่งเข้ามาโอบกอดเขาไว้พร้อมกันไม่มีผู้ใดกล่าวคำใดมีแต่เสียงสะอื้นแห่งความคิดถึงที่เก็บไว้ยาวนานกว่า20 ปีพี่สาวคนโตลูบใบหน้าของสินเบาๆก่อนยิ้มทั้งน้ำตาดวงตาเหมือนอลันรอยยิ้มเหมือนสุวรรณมาลาไม่ผิดอีกนางหัวเราะทั้งน้ำตาน้องสาวของเรามีลูกชายโตขนาดนี้แล้วสินเองก็ไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้แม้ไม่เคยพบป้าทั้ง6มาก่อนแต่ความอบอุ่นที่ได้รับกลับเหมือนครอบครัวที่พลัดพรากกันมานานแล้วพี่สาวคนโตก็เอ่ยถามขึ้นว่าน้องของเราสบายดีไหมมีความสุขหรือไม่สินยิ้มทั้งน้ำตาแม่มีความสุขมากแม่รักและคิดถึงพวกท่านเสมอแต่แม่ได้จากไปแล้วตลอดกาลคำตอบนั้นทำให้กินนรีทั้ง6น้ำตาไหลพรากออกมาด้วยความคิดถึงตลอดหลายวันต่อมาสินได้ใช้ชีวิตอยู่ในป่าหิมพานต์ป้าทั้ง6พาเขาไปยังสถานที่ต่างๆพาไปดูสระแก้วที่สุวรรณมาลาเคยเล่นในวัยเด็กพาไปยังลานรำที่สุวรรณมาลาเคยฝึกฟ้อนรำกับพี่สาวพาไปยังต้นไม้ใหญ่ที่พี่น้องทั้ง7เคยนั่งร้องเพลงด้วยกันทุกสถานที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าเรื่องของสุวรรณมาลาในวันที่ยังเป็นเพียงกินนรีตัวน้อยผู้ร่าเริงสินนั่งฟังด้วยรอยยิ้มราวกับได้รู้จักมารดาอีกครั้งส่วนจันทราก็ได้กลับไปพบครอบครัวของนางบิดามารดาและพี่น้องต่างดีใจจนน้ำตาไหลเพราะต่างคิดว่านางคงไม่มีวันได้กลับบ้านอีกแล้วเมื่อรู้ว่าสินคือผู้ช่วยชีวิตจันทราเหล่ากินนรีทั้งเมืองต่างให้การต้อนรับเขาในฐานะแขกผู้มีเกียรติวันเวลาผ่านไปกว่า1 เดือนแม้ป่าหิมพานต์จะงดงามเพียงใดแต่หัวใจของสินกลับเริ่มคิดถึงบ้านคิดถึงศาลไม้เล็กริมลำน้ำคิดถึงทุ่งนาคิดถึงผู้คนในหมู่บ้านและคิดถึงสถานที่ที่บิดาและมารดาหลับไหลอยู่ตลอดกาลเช้าวันหนึ่งสินจึงเดินไปหาป้าทั้ง6ก่อนคุกเข่าลงอย่างนอบน้อมป้าทุกท่านข้าคงต้องกลับบ้านแล้วกินนรีทั้ง6นิ่งเงียบ
แม้จะเสียดายแต่ทุกคนต่างเข้าใจพี่สาวคนโตยิ้มอย่างอ่อนโยนเจ้ามีบ้านอยู่ทั้ง2 โลกแต่โลกมนุษย์ยังมีผู้คนที่รอเจ้าอยู่นางยกมือวางบนศีรษะของศิลป์ก่อนกล่าวอวยพรขอให้เจ้ามีความสุขเหมือนที่สุวรรณมาลาเคยเลือกเดินตามหัวใจของตนวันรุ่งขึ้นเหล่ากินนรีทั้งเมืองมาส่งศิลป์ที่ประตูแห่ง2 โลกผู้เฝ้า2 โลกยืนรออยู่เช่นเดิมสายลมพัดเอื่อยใบไม้สีทองปลิวไปทั่วแต่กลับมีเพียงคนเดียวที่ยังไม่กล่าวคำใดจันทรานางยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ก้มหน้ามองพื้นไม่กล้าสบตาศิลป์เดินเข้าไปหาอย่างช้าๆจันทรานางเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำรอยยิ้มที่เคยสดใสกลับเต็มไปด้วยความเศร้าในที่สุดเจ้าก็ต้องกลับแล้วศิลป์พยักหน้าเบาๆใช่ข้าเกิดที่โลกมนุษย์บ้านของข้าอยู่ที่นั่นจันทราพยายามฝืนยิ้มแม้หัวใจจะเจ็บปวดแต่ทันทีที่พูดจบน้ำตาหยดหนึ่งก็ไหลลงมานางรีบหันหน้าหนีไม่อยากให้ศิลป์เห็นศิลป์มองนางอยู่ครู่หนึ่งก่อนยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วเอื้อมมือไปเช็ดน้ำตาให้เหตุใดเจ้าจึงร้องไห้จันทราสายหน้าไม่มีอะไรข้าแค่ไม่อยากกล่าวคำลาทั้ง2ต่างเงียบงันมีเพียงเสียงลมพัดผ่านครู่หนึ่งศิลป์จึงรวบรวมความกล้าก่อนเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาจันทราหญิงสาวเงยหน้าขึ้นเจ้าศิลป์สูดลมหายใจลึกก่อนยิ้มเจ้าจะกลับไปกับข้าไหมจันทรานิ่งงันเหมือนเวลาได้หยุดลงนางมองเข้าไปในดวงตาของชายหนุ่มดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความจริงใจไม่มีคำว่าครอบครองไม่มีคำว่าบังคับมีเพียงการชวนให้เดินเคียงข้างกันจันทราหันกลับไปมองบ้านของตนมองป่าหิมพานต์มองครอบครัวก่อนหันมามองศิลป์อีกครั้งทันใดนั้นนางก็ยิ้มทั้งน้ำตาแล้วพยักหน้าเบาๆข้าจะไปตราบใดที่เจ้าไม่รังเกียจข้าอยากใช้ชีวิตอยู่เคียงข้างเจ้าศิลป์ยิ้มกว้างเป็นครั้งแรกก่อนจับมือของนางไว้อย่างอ่อนโยนป้ากินนรีทั้ง6มองภาพนั้นก่อนหัวเราะเบาๆพี่สาวคนรองกล่าวขึ้นว่าเหมือนสุวรรณมาลาไม่ผิดทุกคนต่างพยักหน้าเพราะเมื่อหลาย10 ปีก่อนสุวรรณมาลาก็เคยเลือกเดินตามหัวใจของตนเช่นเดียวกันผู้เฝ้า2 โลกยกไม้เท้าขึ้นประตูแห่ง2 โลกค่อยๆเปิดออกก่อนที่ทั้ง2จะก้าวผ่านป้าคนโตเดินเข้ามากอดจันทราแล้วกล่าวเบาๆหากคิดถึงบ้านจงกลับมาที่นี่จะเป็นบ้านของเจ้าเสมอจันทราพยักหน้าทั้งน้ำตาศิลป์และจันทราจับมือกันก้าวผ่านประตูแห่ง2 โลกกลับสู่โลกมนุษย์กลับสู่หมู่บ้านเล็กๆริมลำน้ำที่ซึ่งศาลของอินและสุวรรณมาลายังคงตั้งอยู่เมื่อชาวบ้านเห็นทั้ง2กลับมาทุกคนต่างยินดีและต้อนรับจันทราราวกับเป็นคนในครอบครัวไม่นานนักศิลป์และจันทราก็สร้างกระท่อมไม้หลังใหม่อยู่ไม่ไกลจากศาลของอลันและสุวรรณมาลาทั้ง2ใช้ชีวิตเรียบง่ายปลูกข้าวปลูกผักหาของป่าช่วยเหลือชาวบ้านเหมือนที่อลันและสุวรรณมาลาเคยทำและในคืนพระจันทร์เต็มดวงขนนกสีทองของสุวรรณมาลาจะเปล่งประกายขึ้นเบาๆราวกับกำลังเฝ้ามองและอวยพรให้ลูกชายกับหญิงสาวผู้เป็นที่รักได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขตราบนานเท่านาน